เควันนี้เราจะมาวันนี้เรามาอยู่ในเกม Silent Head Scary Silent Head วันนี้เรามาอยู่ในเกมนี้นะพิมพ์ตามไปเลยเนี่ยมันคือเกมเป็ดหัวลำโพง Silent Head นะฮะเกมเนี่ยคุณพิมพ์ตามนี้ได้เลยแล้วก็คุณพิมพ์ใน Play Store แล้วก็จะเจอแต่ถ้าโทรศัพท์คุณไม่รับรองก็ไม่เจอแต่ว่าผมก็ไม่รับรองผมไม่เจอผมก็เลยโหลดในแอปAmodใช่เพราะผมโหลดมาปุ๊บผมก็ได้มาแล้วโอเคเข้าไปเล่นกันเลย Play nowเมื่อกี้เห็นหัวอะไรแบบนะเฮ้ยเป็นนารูโตะถ้าเสียงผมแปลกไปก็ไม่ต้องแปลกนะเพราะว่าคอแห้งและเสียงแม่งเหมือนบอกเลยมึงหยุดถอนเนี่ยหยุดไม่ได้จะเล่นเล็กแบกก่อนเราต้องขึ้นบันไดดีๆนะถ้าไม่ขึ้นบันไดดีๆก็จะตกล่องนี้ใช่แบบนี้ถ้าเกิดคุณไม่เปิดไฟฉายหรือไล่ตกเปิดไฟกดตรงไหนวะโอเคก่อนเริ่มใหม่ไม่เป็นไรเพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งเล่นไปแป๊บเดียวก็บานและ2 นาทีถ้าผมเล่นไปตา 1 ตาที่ 2ผมก็จะเล่นแบบไม่เปิดไฟฉายเกมนี้แม่งเกมผีนี่โคตรดีเลยวิ่งได้มาแล้วเกมผีอะไรดีจังวิ่งได้ข้างบนจะมีอะไรมึงหยุดล้างเสียงดังเกินเฮ้ยรู้สึกว่าข้างบนนี้จะมีของดีนะแล้วไปดูกันเลยมันมีแอนด์ลูกซองลูกซองโอเคดูกันเลยว้าวแอนด์ลูกซองอะไรตายวิ่งไปแล้วเราโซ่ก็ไปเกินมันตามหลังมาโอ้ยตามหลังมายิงไปแล้วไม่เปิงกระสุนนี่แหละแม่งยังตามหลังมาอีกเฮียดูโคตรน่ากลัวไอ้เฮียพออยู่ตรงนี้ถ้ามึงมาหากูมึงตายอย่าพึ่งไม่เห็นหรอแล้วก็มึงอาชิบยุงแล้วไปไหนวะมาเล่นมาดูกับพี่เนี่ยมาอยู่กุญแจรถมึงเอามาทำเปล่า
แล้วเสียงแตกมาแล้วเดี๋ยวปุ๊บเบสนารูโตะแม่งกูไล่กูวิ่งทานนารูโตะนี่มาแล้วเปิดไฟฮะไฟล่องหนวัดโอ้ดำที่มีกินข้าวไม่เรียบร้อยดำที่มี ด้านล่างไม่ใส่สีเขียวเว้ยพูดภาษาอะไรเหี้ยอะไรมึงไปแล้วกูนี้ไปไหนอ่ะไม่รู้อาจจะเป็นรถนั่นหรือว่าแล้วเป็นรถเลยบอกนะว่าลงมาตั้งแคมป์ที่นี่แล้วมาทำลายเพื่อนเราตายแล้วกูมาเอารถจัดนี่หรือว่ามันสร้างบ้านตรงนี้แล้วมันไปตั้งแคมป์ตรงนู้นน่าใช่ไปที่เสาไม่เอาดีกว่ากูแปลงกระสุนแล้วแถมแม่งเล็งยากด้วยนี่แล้วอยากคิดอยู่เงียบก่อนเลยปะวิ่งกลับตกใจแทบตายเสียงอะไรกระดังขนาดนั้นวิ่งกลับกูกลัวโดนตั้มสแกร์และเริ่มใหม่หมดเลยไอ้กุญแจรถนี่บอกนู้นนี่กุญแจรถคุณตำรวจไม่ใช่กุญแจรถเราอ๋อกุญแจรถเราอยู่นู่นและแถมรถเราพังแล้วก็เลยใช้รถตำรวจไปเอาไม่ได้ถังน้ำมันโอ้โหมันถึงได้ไงตอนนี้ใช้ลูกกระสุนได้เต็มนะถึงแม้มันจะไม่อยู่หรืออยู่กูก็ฆ่ามันได้เพราะว่าถังน้ำมันเป็นถังสุดท้ายแล้วเราก็จะไปได้แล้วนี่แหละเว้ยไปเลยอีเป็ดเอารถยกล้อได้เฮียจบขอตัวเราไปเพียงแค่เท่านี้บายบาย